ญพืชแม้รูปลักษณ์จะเป็นอาหารเนื้อแข็งนะคะแต่เหมาะที่จะเป็นอาหารเสริมให้กับเด็กๆมากๆเลยเนื่องจากมีวิตามิน B ที่ช่วยบำรุงสมองโปรตีนให้พลังงานกากใยช่วยในการขับถ่ายรวมถึงแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมายคุณแม่ๆสามารถเริ่มให้หนูน้อยได้ตั้งแต่6เดือนเลยนะคะเพียงแต่มีวิธีการปรุงให้เนื้อสัมผัสต้องเหมาะกับแต่ละช่วงวัยค่ะวันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูขนมปังกรอบธัญพืชเมนูสำหรับหนูน้อยวัย3 ขวบขึ้นไปมาฝากค่ะเริ่มที่ทาเนยบนขนมปังกันค่ะแล้วก็นำไปปิ้งให้เหลืองกรอบนำน้ำผึ้งมาราดลงบนขนมปังปิ้งค่ะเสร็จแล้วก็โรยธัญพืชผลไม้อบแห้งเมล็ดฟักทองแล้วก็งาดำหรือใครจะเลือกท็อปปิ้งเป็นธัญพืชที่ชอบก็ได้ตามสบายเลยค่ะก็พร้อมเสิร์ฟเป็นอาหารว่างกรุบกรอบให้ลูกน้อยแล้วติดตามเมนูอาหารเด็กทุกช่วงวัยได้ใน Mom's Cooking ทาง Kids Kitchen Channel นะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งอัปเดตคลิปด้วยค่ะ